爱奇艺的整个的运营范围，在这小10年的发展过程当中，基本上我们的运维覆盖了119个国家。相较于西方的流媒体来说，其实亚洲的流媒体会更加的了解亚洲的用户的喜好，能够去做出更加符合亚洲用户喜欢的内容。我觉得还是内容为核心，才能够去撬动观众，因为观众是跟着内容走的嘛。所以其实我们可以看到，去年的迷雾剧场是在全球范围内引起了非常大的轰动。其实我们在韩国、日本、越南、新加坡、马来西亚都有在去播出，有非常多的国家和地区来去购买我们的项目的这个播出权。同时其实我们的翻拍权也有多国，包括日本、美国、韩国多个国家，其实在跟我们商谈我们其中这个迷雾剧场去年的像《隐秘的角落》、《沉默真相》的翻拍权，包括《在劫难逃》，也是代表着中国的内容越来越国际化一个非常重要的一个信号。然后同时其实我们也了解到，就是大家也了解到，其实迷雾剧场去年的2部作品，包括《隐秘的角落》和《沉默真相》，也在釜山国际电影节得到了这个亚洲内容大奖。我觉得这些不断的信号，其实都是给了我们内容创作者非常大的信心。ผมใช้คำว่าฝั่งของเราเนี่ยฝั่งเอเชียไม่ว่าจะเป็นเมืองจีนเมืองไทยหรือทั้งหมดในโซนเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยวัฒนธรรมนะครับซึ่งวัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นที่สนใจแบบไม่ใช่แค่สนใจในเชิงท่องเที่ยวหรือภาพลักษณ์อย่างเดียวมันสนใจในเขาทางทุกคนในโลกเนี่ยกำลังสนใจว่าเอเชียคิดอะไรเติบโตแบบไหนดำรงชีวิตแบบไหนและมีปรัชญาในการดำเนินชีวิตแบบไหนอันนี้พวกนี้เรารู้สึกว่ามันกำลังสดใหม่แล้วก็ได้รับความนิยมมากแล้วมันเยี่ยมยอดมากถ้าอาชีมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นหับสำคัญที่จะทำให้คอนเทนต์เหล่านี้มันเกิดการรวมตัวกันแล้วมันก็กระจายไปได้ทั่วโลกผมเชื่อว่ามันสามารถครองพื้นที่ในตลาดโลกได้สบายๆเพราะว่าอย่าลืมว่าช่วงเวลาเป็น100 ปีแล้วที่คนบนโลกนี้ได้ดูคอนเทนต์จากฝั่งตะวันตกโดยมันจะคงรูปแบบที่ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมวันนี้เอเชียเป็นรูปแบบใหม่ที่เป็นของสดนะครับเป็นของสดซึ่งคินพอชเดอะซีรีส์ที่เป็นโปรเจกต์ที่ทำอยู่ตอนนี้นะฮะมันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่พูดด้วยเรื่องของมาเฟียทีมมาเฟียในประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็รู้สึกว่ามันจะเป็นคอนเทนต์ที่คนทั้งโลกน่าจะสนใจอยู่ได้เพราะว่าเราอาจจะเคยเห็นลักษณะของมาเฟียอิตาลีมาเฟียในหลายๆประเทศแต่คินพอสเดอะซีรีส์เป็นรูปแบบของมาเฟียที่เต็มไปด้วย New Generation นะฮะที่มันจะขึ้นมาเป็นกลุ่มของมาเฟียเจเนเรชันใหม่ในประเทศไทยซึ่งมันอยู่ในช่วงของการมีทั้งรูปแบบการนำเสนอที่เป็นความใหม่ความทันสมัยกับความดาร์ก我觉得全球性的观众他在我们的内容里面，我觉得核心其实还是在找2个要素，一个要素实际上是共情，一个要素实际上是猎奇。那么其实好看的悬疑剧是一定能够满足观众对于一个故事的极强的猎奇感的，他想要去探知这里面到底发生了什么。那如果这个故事悬疑的故事也好，或者是单一的一个我们说其他类型的故事也好，它在这个悬疑的基础上，如果它还具备极强的共情感，也就是说发生在这个故事里面的人物能够让你去进行代入，你会比较容易产生共情的话，其实这个项目的成功的概率就更加的具备可能性。差异化也是一个非常重要的一个要素，就是因为爱奇艺我们自己在去做内容的时候，其实是比较的重视说在同样的一个赛道里面我们有怎样的创新度。
那其实这个创新度会决定于说我们在这个类型里面是否能占有先机，能够具备有极强的这种成功的概率。ก็สำหรับคอนเทนต์ในไทยที่แน่นอนการมีทีมที่เก่งและเป็นคนสมัยใหม่เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าสิ่งที่ปัจจุบันนะสิ่งที่ปัจจุบันเขาค้นหากันพยายามจะหาคอนเทนต์เนี่ยหนึ่งมันต้องแตกต่างมันต้องเซอร์ไพรส์ตลอดเวลามันต้องไม่เหมือนเดิมมันต้องมีความตั้งคำถามกับเรื่องราวเก่าๆคือเราจะไม่เห็นงานในรูปแบบที่มันมีความคลีเช่อีกแล้วอะไรที่เกิดการทำซ้ำๆมาบ่อยๆเนี่ยคอนเทนต์สมัยใหม่มันจะต้องถูกบีบบังคับให้คนเนื่องจากเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากเล่าเรื่องด้วยวิธีการเดิมเพียงแต่ว่าเขาพร้อมที่จะกระโดดไปเล่าเรื่องใหม่ได้โดยเราจะเห็นเขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ทางความคิดสร้างสรรค์ที่เต็มไปด้วยความแปลกใหม่ในแต่ละเรื่องซึ่งอันนี้เป็นเรื่องน่าสนุกมากๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าอันนี้แหละจะเป็นสิ่งที่มันสามารถเชื่อมโยงกับeverything out for what it is. Start talking and roll. ปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าคุณอภิชาติพงศ์นะฮะซึ่งเป็นไทยไดเรคเตอร์เนี่ยได้ทำหนังซึ่งประสบความสำเร็จในแง่ของการยอมรับในแง่ของชื่อเสียงจนถึงว่าในเทศกาลเมืองคานเนี่ยมันก็จะมีการลุกขึ้น standing ovation นานถึง10 นาทีสำหรับโปรเจกต์เรื่อง Memory ซึ่งเป็นการร่วมกันกับไอฉีอีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเรากำลังรู้สึกว่าเอเชียหรือคอนเทนต์เนี่ยกำลังเป็นคลื่นลูกสำคัญซึ่งต่างชาติกำลังหวาดกลัวว่ามันมาแรงและมาหลายลูกด้วยนะฮะคุณค่าของชีวิตคุณค่าหรือปรัชญาการดำเนินชีวิตหลายๆอย่างซึ่งเราเชื่อว่าตะวันตกเขาอาจจะเป็นรู้สึกเป็นของใหม่แต่ว่าพวกเราใช้ชีวิตกับปรัชญาแบบนี้หรือคุณค่าแบบนี้จนเราสามารถนำเสนอมันได้แบบในรูปแบบที่แตกต่างแล้วก็เชี่ยวชาญมากคินพอเดอะซีรีส์เนี่ยมันก็จะช่วยเปิดโลกให้กับคอนเทนต์ชนิดนี้ในประเทศไทยผ่านไอชีอีเนี่ยให้ชาวโลกได้เห็นได้ว่าแบบเฮ้ยมันมีซีรีส์ที่เป็น New Generation เป็นมาเฟียที่เป็น New Generation นะเป็นยังบลัดของจริงที่มันจะผัดเปลี่ยนใบและชาวโลกรู้จักกรุงเทพในฐานะโลกประเทศที่น่าท่องเที่ยวนะฮะในขณะเดียวกันคนชาวโลกก็จะได้เห็นว่าเอ้ยมาเฟียกลุ่มนี้ดำเนินกิจการนอกกฎหมายภายใต้ประเทศที่ในประเทศหรือเมืองที่มันน่าท่องเที่ยวที่สุดในโลกเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นอีกมากมายซึ่งมันจะแจกมันไม่เสมอไปบางทีมันเกิดขึ้นในประเทศไทยความเฉพาะตัวของแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันสร้างมูดโทนพิเศษของแต่ละที่ซึ่งเราว่าเอาจริงๆแล้วคนน่ะอยากเห็นสิ่งนี้มากกว่า 我们能够看到一个特别好的就是趋势，就是亚洲的内容越来越多的被全球化的用户所喜欢。我们有特别丰富的题材和内容可以去创作，无论是现代的、年代的、古装的，其实它有非常丰富的历史的背书，那它其实就会有非常丰富的故事所产生。然后在整个的，因为其实我们在合作的伙伴层面上，其实也越来越多的去向全球化的年轻的导演去合作，包括其实我们这次国际站跟泰国导演的这次合作，那包括其实台湾我们那边也有做逆局这样的项目。
在国内，我做《沉默真相》的时候，我选择的也是非常年轻的导演，他是从南加大回来的义父。其实这些都是咱们去亚洲内容更加的国际化生产的一步，都是咱们的亚洲内容更加国际化生产的一个不断探索的过程。我觉得这些其实都会反推亚洲内容会制作的越来越精良。我其实也特别认同刚才泰国导演刚才聊到的，就是说我们做一个项目，我们的核心的价值，你想要表达什么？如果这个你想要表达的东西能够受到用户的喜欢，借用隐秘角落的一句话是说，我们生活里面其实有非常多隐秘的角落。光能照到它和照不到它，它长成的样子是不一样的。所以我们希望通过迷雾剧场，我们这些项目能够去让大家看到那些隐秘的角落，能够把光照到那些地方，然后同时能够去让我们的整个的社会的价值也好，还有传递的温暖也能更多一些。爱情